ออกอีเวนต์ครั้งแรกของปีนี้พระเอกที่เล่นหมากปรินก็มีหลายเรื่องที่ต้องตอบเลยตั้งแต่หมากเขาปลอมตัวคู่คิมเบอร์รี่ไปเที่ยวงานวัดนะคะซื้อของขวัญให้ฝ่ายหญิงในวันเกิดแต่ขออุบว่าเป็นอะไรยังไม่บอกนะส่วนเรื่องที่ต้องเล่นมิวสิกวิดีโอเพลง My Favorite Star ของมัดหมี่พิมพ์ดาวเจ้าตัวก็ไม่กลัวอาถรรพ์รักล่มค่ะและสำหรับทริปสวีทยุโรปหวานฉ่ำจนคู่สามีภรรยาป๊อกมากกี้เนี่ยโอ้โหเห็นปุ๊บต้องยกธงขาวยอมแพ้นะจ๊ะสนุกดีหวานกว่าคู่แต่งงานแล้วอีกแหมเป็นปกติอยู่แล้วผมก็แค่ไปเที่ยวกับเขาเฉยๆให้เขาไม่เหงาไปไอซ์แลนด์ครับไปฝรั่งเศสไปเวนิสไปมิลานเจอกันทุกวันเจอกันตลอดเวลาครับผมไม่ค่อยได้มีความหวานอะไรหรอกก็เที่ยวแอดเวนเจอร์เขาก็แต่งงานกันแล้วก็อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเขาน่ารักดีอยากมีเหมือนเขาไหมครับสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนครับคือน้องไม่เคยไปแล้วก็เห็นอะไรที่แบบเฮ้ยนี่เหรออะไรเงี้ยมีแบบมีตื่นตาตื่นใจมีจำได้แวบๆแหละครับผมก็ยืนธรรมดาผมก็ซื้อของเปิดผ้าซื้อของผมก็เล่นเกมอะไรปกติหลายคนเข้าใจหลายคนไม่เข้าใจผมรู้นะแต่ว่าเราทำมาตั้งนานแล้วก็เพื่อความสบายใจของเราเองเท่านั้นเองให้อะไรเป็นวันเกิดครับก็ให้ของนี่แหละเป็นวันเกิดครับผมก็ขออนุญาตไม่บอกแล้วกันว่าเป็นอะไรอ้วนเขาขอซื้ออันนี้หน่อยนะอ๋อเป็นของวันเกิดนะเอาเหรอเราก็แบบเอาเหรอเอาได้เอาดีจะได้ไม่ต้องคิดเอาเลยซื้อเลยเดี๋ยวจ่ายให้แสนเนี่ยโอ้ยไม่ถึงครับไม่ถึงโอ้ยน้องเขาก็มีตังเองแหมไม่ต้องมาขอผมหรอกแล้วก็ไปกินข้าวกับครอบครัวอย่างที่เห็นในภาพนั่นแหละครับคลิปครับผมทำเองแล้วก็ถ่ายเองครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของขวัญแล้วกันครับผมก็ตั้งใจทำให้ MV นะครับเพลงของพี่มัดหมี่ครับผมก็ล่าสุดก็เขาจะปล่อยวันที่14กุมภาพันธ์ครับผมก็น่ารักแหละ MV ก็เป็นความสวยงามของพื้นที่ทำไมตัดสินใจก็เล่นด้วยกัน1เล่นด้วยกัน2คือเป็นเพลงของพี่มัดหมี่คือซึ่งเรารู้จักแล้วก็สนิทกันอยู่แล้วแล้วผมก็ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจแล้วก็ไปทำด้วยใจปกติแล้วคู่รักเขารู้เล่นMVแล้วต้องมีความแบบกลัวเลิกอะไรอย่างเงี้ยกลัวครึ่งไม่กลัวครึ่งแล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันกลัวครึ่งไม่กลัวครึ่งแต่ว่าเราก็พยายามเราก็จะทำวันนี้ให้ดีที่สุดทุกๆวันครับผมทำโฟโต้บุ๊กออกมาแล้วเสร็จแล้วนะครับก็รอเวลาที่จะประกาศนะครับผมก็ตอนนี้กำลังนั่งสแตมป์ทุกๆเล่มอยู่ว่าเพราะว่าอยากจะให้เป็นแฮนด์เมดของเราเองด้วยสแตมป์เลขสแตมป์ตราอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็ปลายเดือนนี้จะวางแล้วครับผมก็เป็นเล่มแรกในชีวิตที่ผมเขียนขึ้นมาเองแล้วก็เป็นคลิปที่ไปที่ลาวตอนนั้น